ดีนะครับวันนี้ลูกช่างตกปลาช่อนครับวันนี้เรามาตกปลาช่อนด้วยกับกบยางซุปเปอร์รุ่นตาเทนะครับ ดูเลยครับว่าจะได้แต้มครับโดนแล้วครับจังหวะนี้ครับ1 แต้มครับ1 แต้มสวยๆครับปลาช่อนนะครับนี่ครับสวยๆครับคิปเปอร์หายครับคิปเปอร์หายครับคิปเปอร์จับกล้องให้หน่อยครับดูนี่นะครับไซส์สวยนะครับนี่ครับไซส์สวยเลยนี่ครับไซส์สวยกบยางซุปเปอร์รุ่นตาเทพนะครับพอเพียงจบเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ